เศรษฐกิจญี่ปุ่นวันนี้จัดว่าแย่แล้วค่ะแดนอาทิตย์อุทัยกำลังเดินทางสู่ความลำบากซึ่งสิ่งที่ไทยจะเล่าให้ฟังจะไฮไลท์ให้ฟังวันนี้ไม่ได้จะมาบอกว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นตอนนี้มันแย่ไปขนาดไหนแล้วเพราะไทยคิดว่าสิ่งที่ทั้งทรายและคนดูอยากรู้มากกว่าเพื่อที่จะเป็นบทเรียนอะว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นอะมันแย่ขนาดนี้เฮ้ย23 บาทต่อ100เยนเนี่ยนะหรือว่าแบบมันไป22 บาทต่อ100เยนมาแล้วอะญี่ปุ่นจากที่เคยรุ่งเรืองสุดๆมันเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ยังไงสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามช่อง Sai Money Monster นะคะคือตอนนี้ subscriber ของเราขึ้นแบบต่อเนื่องมากๆก็นั่นแหละขอบคุณทุกคนเลยที่แบบว่าชื่นชอบอะไรแบบนี้และถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของช่อง Sai Money Monster นะคะก็สามารถร่วม support us ได้ที่ QR code นี้หรือแค่กดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้ให้ก็ดีใจมากๆแล้วค่ะวันนี้เราไปกันต่อเลยนะคะกับเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยมันแย่มาถึงจุดนี้ได้ยังไงจะมีอะไรที่เป็นบทเรียนให้เราได้บ้างคือไม่รู้หรอกว่าความแย่เนี้ยมันเป็นบทเรียนของเราแล้วเราจะสามารถทำอะไรได้ไหมในฐานะเป็นแค่ประชาชนคนนึงแต่ทรายจะมาไฮไลท์ในสิ่งที่มันไม่ค่อยมีใครมาบอกหรอกค่ะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงกับระบบเศรษฐกิจที่มันไม่ได้ยากเกินไปด้วยซ้ำเรื่องที่ทรายจะมาพูดนะคะก็คือว่าเชื่อไหมว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่พิมพ์เงินแบบกระหน่ำพิมพ์เลยมากเลยประเทศหนึ่งของโลก20 ปีติดกันแล้วค่ะถามว่าเฮ้ยเอาอะไรมาพูดอยู่ๆมาบอกว่าเขาพิมพ์เงินอัดเข้าไปในระบบมีหลักฐานไหมช่อง Sai Money Monster มีกราฟมาให้ดูเสมอนะคะอันนี้ก็คือกราฟ Money Supply หรือว่า M2 ของประเทศญี่ปุ่นค่ะที่ชี้ให้เห็นว่าประเทศญี่ปุ่นนะคะมีการพิมพ์เงินเยนเพิ่มขึ้นมาในระบบแบบกระหน่ำมากๆเลยต่อเนื่องกันจนมันพุ่งทะยานมาถึงระดับนี้ค่ะแล้วพิมพ์เงินขึ้นมาขนาดนี้ถามว่ามันมีซิสเต็มยังไงมันมีระบบยังไงในการที่พิมพ์เงินขึ้นมาแล้วมาช่วยเหลือเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้ค่ะมันเป็นระบบวงกลมแบบนี้ค่ะก็คือธนาคารกลางเนี่ยเป็นคนพิมพ์เงินใช่ไหมคะ BOJ เป็นคนพิมพ์เงินขึ้นมาแล้วรัฐบาลก็เป็นคนกู้ค่ะเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยขายพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นรัฐบาลผลิตพันธบัตรรัฐบาลซึ่งเหมือนคูปองมาให้กับธนาคารกลางเป็นคนซื้อก็คือพิมพ์เงินมาปล่อยกู้ให้ตัวเองนั่นเองค่ะซึ่งวงจรนี้นะคะมันเริ่มต้นมานานแล้วแต่ว่ามันมารุนแรงเนี่ยตั้งแต่ปี 2013 ค่ะซึ่ง BOJ หรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นก็ตั้งหน้าตั้งตาพิมพ์เงินขึ้นมาใช่ไหมคะส่วนรัฐบาลญี่ปุ่นก็ตั้งหน้าตั้งตาผลิตพันธบัตรรัฐบาลของญี่ปุ่นขึ้นมาเพื่อขาย BOJ ค่ะตั้งแต่ปี 2013 นะคะมันเริ่มต้นตั้งแต่รัฐบาลเนี่ยขายพันธบัตรรัฐบาลให้ BOJ อยู่ที่ไม่ถึง100 ล้านเยนนะคะเพิ่มขึ้นมาเป็น600 ล้านเยนในปี 2024 ค่ะก็คือเพิ่มขึ้นทีละมากๆมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าใครติดตามระบบเศรษฐกิจของญี่ปุ่นก็จะเห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีนโยบายดอกเบี้ยต่ำแบบศูนย์หรือว่าติดลบมานานมากทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นเหตุผลก็ง่ายๆเลยค่ะเพราะว่าคนที่ขอกู้คือรัฐบาลคนที่กู้คือธนาคารกลางเพราะฉะนั้นเป้าหมายก็คือทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยมันต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้การกู้เงินเนี้ยมันโฟลว์เขามีดอกเบี้ยต่ำจนถึงขั้นติดลบเลยนะคะบางทีเนี่ยติดลบแบบว่าถ้าปล่อยหนี้เอาไว้เฉยๆหนี้ลดอ่ะเพราะว่าดอกเบี้ยมันติดลบถามว่าระบบนี้มันใช้ได้ผลไหมมันใช้ได้ผลสิคะเพราะว่าทุกคนก็เคยเป็นประจักษ์พยานมาเห็นแล้วว่าญี่ปุ่นรุ่งเรืองแบบมากเลยในระยะใหญ่ๆด้วยทั้งที่ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีทรัพยากรนะนำเข้าสินค้าเพื่ออุปโภคบริโภคปัจจัย4เยอะมากประเทศหนึ่งของโลกแล้วมันมาสะดุดล้มเอาตอนไหนมันมาสะดุดล้มตอนที่หายนะทางการเงินมันมาเคาะประตูบ้านแล้วมันก็ไม่รอให้เปิดแต่บุกทะลุเข้ามาเลยสิคะตอนที่สหรัฐอเมริกาปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายแบบเยอะมากค่ะไปแบบจาก0จาก1ไปเป็น5% นั่นแหละหายนะที่มาเคาะประตูญี่ปุ่นค่ะพอพูดถึงดอกเบี้ยหลายๆคนงงว่าเฮ้ยดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐอเมริกาจะขึ้นจะลงมันเกี่ยวอะไรกับญี่ปุ่นรวมถึงมันเกี่ยวอะไรกับบ้านเราอธิบายง่ายๆอย่างนี้นะคะสมมุติว่าให้คุณมองเห็นภาพประเทศต่างๆเนี่ยเป็นเหมือนธนาคารญี่ปุ่นเป็นธนาคารที่ให้ดอกเบี้ย 0%ไทยเป็นธนาคารที่ให้ดอกเบี้ย 2.5% ส่วนสหรัฐอเมริกาเป็นธนาคารที่ให้ดอกเบี้ย 5-5.5% ถามง่ายเลยถ้าคุณจะเป็นคนเอาเงินไปฝากธนาคารคุณจะเอาไปฝากธนาคารไหนแล้วสหรัฐอเมริกานอกจากจะให้ดอกเบี้ย 5.5% ยังให้เป็นดอลลาร์สหรัฐนั่นคือเงินที่ทุกคนอยากได้มากที่สุดในโลกแล้วคำตอบก็คือค
คุณก็จะเอาเงินไปฝากไว้ที่ธนาคารสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะก็เปรียบเทียบเลยค่ะเหมือนกับคนที่เอาเงินไปฝากเนี่ยคือนักลงทุนทั่วไปในโลกใบนี้เลยก็จะเลือกเอาเงินไปฝากไว้ที่สหรัฐอเมริกานอกจากการเลือกเอาเงินไปฝากไว้ไหนแล้วบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีเงินอยู่ในธนาคารที่เรียกว่าญี่ปุ่นหรือไทยเนี่ยนะคะเขาก็จะถอนเงินจากประเทศพวกนั้นเนี่ยไปลงในสหรัฐอเมริกาอีกด้วยเก็ตไหมมันก็เลยจะเกิดเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเงินทุนไหลออกค่ะก็คือไหลออกจากประเทศที่ดอกเบี้ยต่ำไปประเทศที่ดอกเบี้ยสูงมันก็เลยจะมีคำกล่าวที่บอกนะคะว่าถ้าเกิดว่าอเมริกาเนี่ยขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วใครไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายตามมีโอกาสที่เงินทุนเนี่ยจะไหลออกนอกประเทศไปสหรัฐอเมริกาแบบเลือดหมดตัวถ้างั้นถามว่าอ้าวแล้วทำไมญี่ปุ่นไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายไปเลยล่ะจะได้หยุดการที่เงินทุนจะไหลออกนอกประเทศมันยากมากๆเลยค่ะเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยกู้เงินเยอะมากๆนะคะอัตราหนี้สาธารณะของญี่ปุ่นเทียบกับ GDP หนี้เทียบกับ GDP ก็คือหนี้เทียบกับรายได้นะอยู่ที่ 217% ของ GDP ค่ะหมายความว่าญี่ปุ่นเนี่ยหาเงินมาได้100จะต้องจ่าย117มันเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแม้แต่%เดียวนะคะซึ่งมันจะทำให้ดอกเบี้ยญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มดอกเบี้ยเพิ่มเท่ากับหนี้เพิ่มแล้วหนี้ที่อยู่ในสัดส่วนถึง 217% ของรายได้ก็คือเกิน2เท่าของรายได้ถ้ามันเพิ่มขึ้นมาอีกแม้แต่%เดียวมันคือหนี้จำนวนมหาศาลที่จะเยอะขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นจึงต้องคิดแล้วคิดอีกไม่สามารถที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อตามสหรัฐอเมริกาขนาดนั้นได้มันก็เลยมีทางเลือกให้ญี่ปุ่นไม่มากนะคะระหว่างจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วเพิ่มหนี้ตัวเองหรือปล่อยให้เงินทุนไหลออกซึ่งถ้าเทียบกับว่าถ้าจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วหนี้ที่ค้ำคอตัวเองอยู่เนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจมันพังง่ายกว่าก็เลยต้องปล่อยให้เงินทุนไหลออกค่ะนักลงทุนต่างชาติก็เลยเทเยนและเทหุ้นของญี่ปุ่นทิ้งอย่างต่อเนื่องเลยนะคะตามข่าวนี้บอกว่านักลงทุนต่างชาติเทหุ้นญี่ปุ่น5สัปดาห์ติดแล้วอันนี้ก็คือแรงเทที่ใหญ่มากๆอีกครั้งหนึ่งในปีนี้หลังจากที่เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็มีการเทหุ้นญี่ปุ่นอย่างรุนแรงไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะเงินญี่ปุ่นไหลออกครั้งนี้มากถึง 2,140 ล้านเยนหรือว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะก็คือเงินทุนไหลออกจากญี่ปุ่นไปแล้ว 4,600 ล้านบาทคร่าวๆนะคะพอเงินเยนไม่เป็นที่ต้องการแล้วเงินเยนถูกเททิ้งมันก็เท่ากับว่าดีมานด์หรือความต้องการเงินเยนมันต่ำพอความต้องการเงินเยนมันต่ำมันก็จะทำให้ค่าเงินเยนมันอ่อนแล้วถ้าเกิดว่าดูจากสถานการณ์ประเทศญี่ปุ่นตอนนี้แสดงว่ามีแนวโน้มต่อเนื่องนะคะว่าเงินเยนมีโอกาสจะอ่อนค่าลงไปมากกว่านี้อีกค่ะเพราะนักลงทุนก็มีแนวโน้มที่จะเทเยนหรือว่าเทหุ้นญี่ปุ่นมากกว่านี้อีกซึ่งเงินเยนตอนนี้ต่ำที่สุดในรอบ38ปีของเงินเยนเลยตั้งแต่ปี1986เป็นต้นมาวันที่ทรายกำลังอัดเทปอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะอัดคลิปอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะเงินเยนต่อดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันอ่อนค่าลงไปถึง161เยนต่อ1ดอลลาร์สหรัฐแล้วนะคะถ้าเป็นเงินไทยวันนี้คืออยู่ที่ประมาณ 0.23 ต่อ1เยนมาต่อกันที่ถามว่าแล้วปัญหาแย่ๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันแย่มาจากสาเหตุอะไรบ้างหนึ่งเลยนะคะก็คือเงินเฟ้อก็คือข้าวของที่เราต้องซื้อมันแพงขึ้นใช่ป่ะซึ่งญี่ปุ่นเป็นเกาะอย่างที่บอกว่าเกาะเนี่ยไม่ได้มีทรัพยากรอะไรมากมายส่วนใหญ่นั้นสินค้าอุปโภคบริโภคจะต้องนำเข้าซึ่งญี่ปุ่นเป็นประเทศที่สามารถพึ่งพาการผลิตอาหารในประเทศตัวเองได้สูงสุดนะคะอยู่ที่ 38% เมื่อปี 2023 ดังนั้นมากกว่า 60% ของอาหารที่จะต้องกินกันทั้งประเทศนั้นต้องนำเข้าค่ะส่วนพลังงานหรือว่าน้ำมันนั้นญี่ปุ่นนำเข้าจากตะวันออกกลางถึง 95% นะคะแล้วโลกใบนี้ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันและราคาอาหารก็คือมันกำลังแพงขึ้นเพราะโลกใบนี้ก็กำลังเจอเงินเฟ้อเหมือนกันในขณะที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างที่บอกไปว่าค่าเงินของญี่ปุ่นโดนเททิ้งค่าเงินมันก็เลยอ่อนลงมันก็เลยทำให้ประเทศญี่ปุ่นจะต้องเผชิญปัญหาเงินเฟ้อหนักกว่าคนอื่นเพราะค่าเงินอ่อนซื้อของจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศตัวเองเนี่ยก็แพงขึ้นกว่าคนอื่นด้วยค่ะซึ่งเราจะมาดูกันตรงนี้นะคะว่าแล้วเงินที่คนญี่ปุ่นมีมันเป็นยังไงรายได้ของคนญี่ปุ่นตอนนี้มันเป็นยังไงถามว่ารายได้ที่เป็นตัวเลขของคนญี่ปุ่นมันลดลงไหมมันไม่ได้ลดลงค่ะแต่ real wage ก็คืออำนาจการซื้อของที่แท้จริงของเงินที่อยู่ในมือคนญี่ปุ่นนั้นมันลดลงตัวเลขเงินเดือนเท่าเดิมนะแต่ purchasing power หรืออำนาจในการซื้อของเงินเท่าเดิมของคนญี่ปุ่นมันลดลงครับตอนนี้มันลดลงมา 0.7% คือลดลงมาเกือบ 1% ถ้าเทียบกันกับเวลานี้เมื่อปีที่แล้วนั่นหมายความว่าคนญี่ปุ่นจนลงแล้วสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจนลงมาตลอด
25 เดือนติดหมายความว่าคนญี่ปุ่นต่อให้มีเงินเท่าเดิมแต่ความสามารถในการซื้อของเงินเท่าเดิมของเขานั้นมันลดลงอย่างต่อเนื่องมา25 เดือนเท่ากับคนญี่ปุ่นจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ต่ำลงสิ่งนี้เกิดขึ้นต่อเนื่องจากเพราะว่าค่าเงินเยนนั้นไม่สามารถที่จะคงค่าของตัวเองได้นี่คือสัญญาณสำคัญที่ตะโกนบอกคนทั้งโลกด้วยนะคะว่านี่คือความสำคัญของการที่เราควรจะต้องมีความมั่นคงของค่าเงินของชาติค่ะแล้วข้อ2ที่ทำให้เศรษฐกิจของญี่ปุ่นมันแย่ลงด้วยนะคะก็คือญี่ปุ่นเจอคู่แข่งค่ะมันทำให้ความต้องการสินค้าญี่ปุ่นในโลกใบนี้ลดลงก็คือจริงๆแล้วอ่ะค่าเงินเยนมันอ่อนคนญี่ปุ่นซื้อของจากข้างนอกเข้ามาแพงขึ้นแต่ข้อดีก็คือคนข้างนอกซื้อของจากญี่ปุ่นเนี่ยมันถูกลงมันควรจะทำให้ส่งออกของญี่ปุ่นมันดีขึ้นใช่ไหมคะถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นแหละเพราะว่าส่งออกของญี่ปุ่นนะมันเพิ่มขึ้นสูงกว่าปีที่แล้วถึง 13.5% แต่สิ่งนี้ไม่พอเลยนะคะเมื่อเทียบกันกับปริมาณที่ญี่ปุ่นจะต้องนำเข้าสินค้าเข้ามาคือเงินที่เราต้องจ่ายไปเพื่อเอาสินค้าเข้ามากับเงินที่ได้มาเพราะว่าค่าเงินมันอ่อนลงอ่ะมันเทียบกันไม่ติดที่สำคัญคือญี่ปุ่นน่ะเศรษฐกิจกำลังไม่ดีแล้วก็ดันมาเจอต่อเขาด้วยก็คือคู่แข่งที่มาแรงมากก็คือจีนดูกราฟนี้เลยนะคะอันนี้ยกตัวอย่างอุตสาหกรรมส่งออกรถยนต์ค่ะซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันกราฟนี้เส้นสีดำคือจีนส่วนญี่ปุ่นคือเส้นสีชมพูซึ่งจะเห็นจีนนะคะพุ่งทะลุญี่ปุ่นมาในฐานะผู้ส่งออกรถแซงตัดเส้นสีชมพูขึ้นไปตั้งแต่ปี 2023 ค่ะทั้งที่เงินเยนมันถูกกว่านะเงินเยนถูกกว่าหยวนอีกแต่คนก็ยังเลือกที่จะซื้อรถ EV ของจีนอยู่ดีเพราะว่ายังไงเนี่ยจีนตอนนี้คือสามารถที่จะทำรถ EV ออกมาได้ในราคาที่ถูกกว่าถูกที่สุดในโลกแล้วค่ะเกมนี้ต้องพูดถึงความได้เปรียบของจีนนิดนึงนะคะว่าจีนเนี่ยเขาสร้างความได้เปรียบอันนี้ขึ้นมาได้ยังไงคือจีนเนี่ยเขาได้เปรียบตรงนี้เพราะว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาดอลลาร์มากขนาดนั้นค่ะเขาก็เลยไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องไปสนใจกฎแซงชั่นที่สหรัฐอเมริกาออกมาที่ทำให้ทุกประเทศที่จะต้องทำตามกฎแซงชั่นนะไม่สามารถที่จะซื้อขายน้ำมันกับรัสเซียได้แต่จีนซื้อน้ำมันจากรัสเซียทั้งที่อเมริกาสั่งแซงชั่นแล้วก็เลยทำให้จีนมีน้ำมันจากรัสเซียที่ราคาถูกก็เลยทำให้จีนเนี่ยมีต้นทุนพลังงานที่ถูกแล้วเงินในจีนมันก็เลยไม่เฟ้อค่ะแล้วจีนเนี่ยยังสามารถที่จะค้าขายเทรดกับเทรดพาร์ทเนอร์หุ้นส่วนการค้าได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐขนาดนั้นเพราะว่าจีนสามารถที่จะใช้เงินสกุลท้องถิ่นในการซื้อขายได้เลยโดยการพุ่งทะยานไปทำสัญญาข้อตกลงการซื้อขายเป็นเงินสกุลท้องถิ่นกันค่ะคือแต่ก่อนเนี่ยจีนเขาก็เคยที่ใช้เงินดอลลาร์ซื้อขายกับต่างชาติเยอะมากๆเหมือนกันก็คือดูจากชาร์ตนี้เลยค่ะก็คือช่วงปี 2000 นะคะจีนซื้อขายโดยใช้ดอลลาร์สหรัฐก็คือเป็นเส้นสีฟ้าเนี่ยมากถึง 83% ค่ะแล้วก็ใช้เงินหยวนจริงๆเนี่ยแค่ 0.3% เท่านั้นเองแต่พอมาในปี 2024 นะคะจีนสามารถลดการใช้ดอลลาร์ในการค้าขายกับต่างชาติไปเหลือจาก 83 นั้นมาเหลือแค่ 42% แล้วก็ใช้เงินสกุลท้องถิ่นนะคะก็คือใช้ local Chinese RMB เพิ่มขึ้นเป็น 52.9% กรณีนี้ทำให้ต่อให้อเมริกาจะขึ้นดอกเบี้ยนโยบายต่อให้จะมีหนี้ท่วมโลกต่อให้จะสั่งแซงชั่นหรือว่ามีปัญหาทางการเมืองอะไรก็จะกระทบกับจีนเหมือนกันแหละแต่กระทบน้อยลงในขณะที่เทียบกันกับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นยังนำเข้าและส่งออกเป็นดอลลาร์สหรัฐเกือบจะล้วนเลยค่ะแล้วถามว่าเฮ้ยทำไมรัฐบาลญี่ปุ่นถึงปล่อยให้ค่าเงินเยนมันอ่อนค่าขนาดนั้นล่ะรัฐบาลไม่ทำอะไรเลยเหรอทำรัฐบาลญี่ปุ่นทำนะคะเขาก็มีความเป็นเด็กดื้ออยู่บ้างแหละตอนหลังก็มีการขัดใจเน็ตเยเลนอยู่บ้างนะคะใจเคยพูดถึงเอาไว้แล้วในคลิปนี้ก็ญี่ปุ่นเนี่ยมีการแซงชั่นค่าเงินของตัวเองมาแล้วถึง3ครั้งตั้งแต่สหรัฐอเมริกาประกาศขึ้นดอกเบี้ยนโยบายก็คือตรงเส้นแดงๆนี้เลยนะซึ่งล่าสุดค่ะญี่ปุ่นเนี่ยเทเงินไปมากถึง 62,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อที่จะแทรกแซงค่าเงินเยนให้มันไม่อ่อนค่าไปมากกว่านี้แล้วแต่มันไม่ทันแล้วค่ะมันสายเกินไปมันเหมือนกับการเททิ้งเลยค่ะเพราะว่าเงินเยนนั้นก็ไม่ได้สามารถที่จะรักษาระดับให้มันไม่อ่อนค่าไปมากกว่านี้ได้แล้วสรุปในคลิปนี้ก่อนนะคะว่าญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจมันล่วงมาถึงขนาดนี้ได้ยังไงเงินเยนมันอ่อนค่ามาขนาดนี้ได้ยังไงข้อหนึ่งเลยคือการพิมพ์เงินที่มันมากเกินไปมันเท่ากับการพาให้สกุลเงินและชาติเนี่ยเดินทางเข้าสู่หายนะค่ะอะไรนะขอดูว่าประเทศไทยพิมพ์เงินไหมพิมพ์ขนาดไหนขอดู M2 ประเทศไทยเหรออ่ะเปิดให้ดูนิดนึงก็มีความเพิ่มฉ่ำเหมือนกันแหละแต่ว่าเราจะไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะ
ญี่ปุ่นกันต่อข้อ2คือการพึ่งพาการนำเข้ามากเกินไปค่ะมันก็จะทำให้เกิดเป็นความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจประเทศที่มีเศรษฐกิจที่มั่นคงจะต้องพึ่งพาการผลิตภายในประเทศตัวเองให้ได้ประมาณหนึ่งเลยข้อ3คือคู่แข่งต่อให้เรานะจะยังคิดพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลามันก็ยังมีโอกาสที่จะมีคู่แข่งที่แหลมออกมาแล้วก็แย่งส่วนแบ่งการตลาดของคุณไปได้อยู่ดีค่ะคือในกรณีนี้เนี่ยญี่ปุ่นเขาก็ไม่ได้หยุดพัฒนาอุตสาหกรรมรถยนต์ของตัวเองนะแต่เขาอาจจะพัฒนาไปอีกด้านหนึ่งที่โลกไม่ได้แบบอยากจะร่วมด้วยก็คือ Toyota พัฒนาระบบไฮโดรใช่ไหมแต่โลกชอบ EV ค่ะด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวเราไปเล่ากันในคลิปอื่นนะคะก็เลยทำให้โลกนี้เนี่ยแบ่ง Market Share ไปที่จีนก็คือซื้อ EV จากจีนมากกว่าซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือจีนทำ EV ได้ราคาถูกกว่าจริงๆนั่นแหละและอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะก็คือการพึ่งพาเงินสกุลชาติอื่นมากเกินไปซึ่งในกรณีนี้ญี่ปุ่นก็คือพึ่งพาการค้าขายส่งออกเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐมากเกินไปหรือเปล่าไม่รู้เอาเป็นว่ามากก็แล้วกันมันก็เลยทำให้ในวันที่สหรัฐอเมริกามีปัญหาเท่ากับการไปแชร์ปัญหาของเขาแล้วมันดันมาเผชิญเจอโป๊ะกันกับตอนวันที่เราก็มีปัญหาเศรษฐกิจของเราเองด้วยมันก็เลยเป็นการทวีปัญหามากขึ้นนะคะแล้วมันก็จะทำให้เราแย่กว่าเดิมในวันที่เศรษฐกิจของเราก็ไม่ได้ดีค่ะ